เสียงภาคนี้เป็นของบริษัทโมซี่มีเดียปักกิ่งจำกัดขอสงวนลิขสิทธิ์เมืองต้าเย่เป็นเมืองหลวงของราชวงศ์อินและเป็นบ้านเกิดของข้าออกจากเมืองตั้งแต่เล็กตอนกลับมาก็สูญเสียทุกอย่างในราชสมภเทียนเซิ่งฮ่องเต้ยังครองบัลลังก์คือเป็นช่วงที่ดีที่สุดโอ้อุ้ยพูดดีอุ้ยอะไรเนี่ยไอ้โถ่ไอ้ดูผีเสื้อสิอย่าเพิ่งไปเจ้าค่ะนี่ดูก่อนสิคุณชายเชิญเลยค่ะเข้ามาเจ้าค่ะมาดื่มกันดีกว่าเมื่อกลับถึงต้าเย่ข้าคิดว่าตัวเองจะใช้ชีวิตที่เหลืออย่างสามะเลเทเมาแต่ว่ากลับต้องพบกับเปลวไฟกองนั้นอีกอะไรอ่ะมันเผาไหม้ทุกอย่างฆ่าไปหวังเทียนชื่อเจ้าสังหารผู้บริสุทธิ์วันนี้เป็นวันตายของเจ้าในราชวงศ์ต้าอินมี9หน่วยงานที่ดูแลกฎหมายซึ่งสำคัญมากก็คือเทียนเจ้าฟูอยู่คู่กันมากับศาลหลักเมืองที่สร้างกันมานับร้อยปีฝ่ายหนึ่งดูแลเรื่องการใช้กฎหมายของทางการอีกฝ่ายหนึ่งดูแลเรื่องราวประหลาดของชาวบ้านไม่นึกเลยว่าสองฝ่ายที่ไม่เกี่ยวข้องกันกลับต้องมาเจอกันถ้าราชเลขาเชิญดื่มชาดื่มอะไรเล่าคนตายคือลูกชายข้าหวังเทียนชื่อไม่ว่าจะคนหรือผีข้าขอสั่งให้ทั้งเทียนเจ้าปู่และศาลหลักเมืองภายใน7 วันต้องปิดคดีให้ได้ไม่ต้องถึง7 วันใครมาเสียงใครไม่รู้มาจากไหนไม่รู้อะไรโอ้ยมากับควันไอ้เจ้านี่แม่โถ่นี่มันเวลาไหนแล้วยังจะเมาอยู่อีกนี่เยอะคือท่านไต่เท้าจากศาลหลักเมืองนี่คือเสือห้าวเสวียนมือปราบจากเทียนเจ้าฝูตอนนั้นเขาอยู่ในหอหวินเยียนนี่มันขี้เมาในหอนางลม นี่ไม่ใช่คดีของผีที่ไหนแต่เป็นคนที่มีเจตนาสังหารในห้องนั้นนอกจากรอยเท้าของผู้ตายกับสตรีแล้วยังมีรอยเท้าบุคคลอื่นรอยเท้าสตรีตื้น9 ช่วงสั้นๆแต่รอยเท้าที่ว่านั้นเป็นของบุรุษรอยกดลึกตอนเข้าไป9 เท้าสั้นแต่ตอนออก9 เท้ากว้างแปลว่าฆาตกรซ่อนตัวอยู่นานแล้วเมื่อสังหารเสร็จก็รีบออกไปส่วนคนถูกแผดเผาด้วยตัวเขาเองจะต้องดื่มกินอะไรที่ติดไฟง่าย ถ้าอยากรู้คำตอบต้องไปถามอีกคนใครหวังเทียนซื่อไง เรื่องนี้เราถนัดคดีนี้สมควรมอบให้เราเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพของเราก็สามารถหาคำตอบจากศพได้เจ้าพอแล้วคดีนี้
มอบให้เทียนเจ้าฟู ภายใน7 วันต้องจับคนร้ายให้ได้ น้ำส้มจ้า น้ำส้มเฮาเซียน การจัดวางลงศพในนี้มีลักษณะเฉพาะ ตอนเข้าไปก็ระวังหน่อย ห้ามโดนได้สีแดงเด็ดขาด อ่าโอ้ยอ่า ฮะเฮาเซียน เฮาเซียน หืมเฮ้ยสวีซือวีเจ้าตัวดีทำไมเป็นเจ้าอ่ะ สื่อเฮาเซียน ไม่เจอกันนานแล้วนะ เฮ้ย ทำไม เราอย่าเจอกันดีกว่า เจอกันครั้งหนึ่งข้าซวยไป3 วัน เจะโดนตัวข้าซวยอีก3 ปี สื่อเฮาเซียนทำไมต้องรังแกข้าอยู่เรื่อย ข้าเป็นผู้หญิงนะ ผู้หญิงเหรอ ข้าเพิ่งเห็นผู้หญิงแซงทำเป็นศพเป็นครั้งแรกอะ พอแล้วพอเจ้าเจอกันก็ทะเลาะกันทุกทีซื่อหยีชันสูตรแล้วได้ความเป็นยังไง อืม เขาถูกไฟคลอกทั่วทั้งร่าง อี โธ่จากสภาพการเผาไหม้ อวัยวะภายในถูกเผาหมดสิ้น ยากจะบอกได้ว่าอะไรเป็นต้นเพลิง แต่ว่าที่หลอดลมของเขาข้าพบผงดับทุกข์ ผงดับทุกข์เป็นยาต้องห้าม ไรนะ เดี๋ยวฮะเฮ้ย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 ฮะ คนของเทียนเจ้าฟูเหตุใดจึงต่ำช้าเพียงนี้ อ๋อ คนของศาลหลักเมืองก็พลุโผล่แบบนี้เหรอฮะ เฮาเซียน ห้ามเสียมารยาท ดูเหมือนว่าจะหลอกพวกนอกรีดไม่ได้ ถึงได้มาหาเบาะแสที่นี่เพื่อเป็นผลงาน มองอะไร หาเรื่องเหรอประลองกันไหม เจ้าไม่คู่ควร นิดเดี๋ยวปั๊ด ศาลหลักเมือง อย่าวู่ น่ะ วาม มีการจัดลำดับขั้นเอาไว้4 ขั้น จากที่เห็นอายุน้อยอย่างท่านเนี่ย กลับอยู่ในระดับสวรรค์แล้ว ท่านคงเป็นเสวียนคุณใช่หรือไม่ ถ้าเท้ากล่าวเกินไปแล้วข้าคือเสวียนคุณ สวรรค์แล้วยังไง รู้จักบำเพ็ญตบะ แต่ทำคดีเป็นเหรอ หากเจ้าทำคดีได้ เหตุใดจึงทิ้งเบาะแสสำคัญในที่เกิดเหตุ อักษรวอซัง ถูกต้องยันไฟฉงหยวนจากแคว้นวอซัง ไฟฉงหยวนหรือไฟจงหยวน เป็นไฟในตำนาน เรื่องผีภูเขาของชาววอซัง ว่ากันว่าร่างเดิมของมันเป็นผู้บำเพ็ญตบะชื่อจงหยวน ถูกใส่ความว่าขโมยเงินจนตาย จึงกลายเป็นผีเฝ้าภูเขาด้วยความแค้นคอยสังหารคนไม่ซื่อสัตย์ เห็นยันกันผีก็แต่งเรื่องขึ้นมาเพื่อหลอกเด็กจนได้ สมเป็นคนของศาลหลักเมืองระดับสวรรค์ร้ายกาจมากร้ายกาจ แต่ท้าวสุย หากไม่รีบดับไฟนี้ซะ อาจจะเกิดเรื่องใหญ่ได้ จากภาษาวอซังที่ได้ยินในโรงเตรียมกับร่องรอยในที่เกิดเหตุ เหตุการณ์น่าจะเป็นเช่นนี้ 王天秀เจ้าสังหารผู้บริสุทธิ์วันนี้คือ วันที่เจ้าต้องชดใช้ เจ้ามีสิทธิ์อะไรมาตัดสินเหตุการณ์ ข้าใช้ดวงตาเจิ้งหนาน ท่านพ่อ อะไรคือดวงตาเจ้าหนาน ดวงตาเจิ้งหนานคือวิธีสืบคดีที่ศาลหลักเมืองใช้ ว่ากันว่าจากสภาพศพ กับร่องรอยเล็กน้อยในที่เกิดเหตุ
ก็จะสามารถปฏิบัติต่อเหตุการณ์บางส่วนได้ ซึ่งต้องเป็นระดับสวรรค์จึงจะฝึกวิชานี้ได้ แต่หากใช้มากเกินไป จะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง แต่ท้าวสุย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากผีที่ผู้ตายไปสังหาร และเหนือความสามารถเทียนเจ้าฝูคดีนี้ให้ข้าจัดการเถอะ ผีอะไรกันเล่า หลอกลวงกันทั้งนั้นน่ะข้าจะเปิดโปงพวกเขาให้หมดเลย ท่านพี่ อยู่กับข้าไปตลอดได้ไหม แน่นอน ข้าจะอยู่กับเจ้าตลอดไป อากาศแห้งแล้ง ระวังไฟด้วย อากาศแห้งแล้ง ระวังไฟด้วย อากาศแห้งแล้ง ระวังไฟด้วย อากาศแห้งแล้ง ระวังไฟดื้ออะไรว้ายโอ้โหผีผี เหลวไหล มีผีที่ไหนกัน ทางนี้ รบกวนเจ้าด้วย เดี๋ยว ฮะ ต่ำช้านัก โอ้ยเสวียนคุณ ทำไมถึงเป็นเจ้าอีกอะ ข้าพบสิ่งผิดปกติจึงรีบมา ตอนถึงเขาก็ถูกไฟคลอกแล้ว แต่ว่าข้าพบว่ามีเงาดำตอนเกิดเหตุเลยตามมาตลอดทาง บังเอิญจัง ข้าจะเชื่อได้ไง ตอนข้าเห็นแสงไฟ ข้ายังอยู่โรงเตี้ยม เท่าแก่กับเซียวเป็นพยานได้ ฮะคนของเทียนเจ้าฟูนี่ ทางนี้ กลับไป คนระดับสวรรค์มาแล้ว ไป กลับไป โอ้ย
สุยเซิ่ง ยันไฟดึงลิ้น ผู้ใดอยากดึงลิ้นของใต้เท้าสุย หมายความว่ายังไง ตำนานว่าแคว้นวอซังมีบุรุษผู้หนึ่ง เขามักชอบซุบซิบ ปล่อยข่าวลือไปเรื่อย จึงถูกลงโทษตัดลิ้นจนตาย แต่คนผู้นี้แค้นมากจึงเป็นผีเฝ้าภูเขา คอยดึงลิ้นคนจู้นจ้าน พ่อข้าตายแล้วยังจะทำลายชื่อเสียงเขาอีกเหรอ ข้าว่าเจ้านั่นแหละ ที่สมควรถูกดึงลิ้น ข้าพูดถึงตำนานเท่านั้น ไม่คิดกล่าวหาใต้เท้าสุย อย่าไปแตะต้องพ่อข้า ซื้อ อย่าเข้ามานะห้ามแตะต้องพ่อข้า แต่เท้าสีตายแล้ว เพราะเป็นอาจารย์ของเขา ดูท่าข่าวลือเรื่องดวงกินคนน่าจะจริงอ่ะ เบาๆหน่อย เรากลบหน้าเขาไว้แล้วกัน ไปอยากย้ายได้ไปเร็ว เอาไป ไปตอนข้ากำลังลาดตระเวนจู่ๆก็ได้กลิ่นประหลาดโชยมา กลิ่นอะไร ข้าก็บอกไม่ถูก แล้วข้าก็เห็นเงาผีสีเขียว น่ากลัวมากครับ เป็นวิชากำบังของฆาตกร ที่อยู่บริเวณนั้นตอนเกิดเหตุ ตอนข้ากำลังจะจับเขาก็พบเสวียนคุณจากศาลหลักเมือง มันบังเอิญเกินไปหรือเปล่า เสือห้าเสวียน ครั้งนี้เราศาลหลักเมืองมาช่วยเทียนเจ้าฝูสืบคดี เจ้าจะอ้างถึงเสวียนคุณทำไม คนผู้นี้ไปมาน่าสงสัย ต้องมีปัญหาแน่ ข้าว่าคนที่มีปัญหาคือเจ้า ใครๆก็รู้ว่าเจ้ามีดวงกินคน ไม่แน่ว่าแต่เท้าสุยอาจมีดวงชงกับเจ้า หยุดนะสื่อห้าวเสวียนบังอาจเกินไปแล้ว นายยามผู้นี้น่ะ เห็นผีมากับตา จะยังไม่ยอมรับอีกเหรอ คดีนี้ให้ศาลหลักเมืองทำเถอะ ใต้เท้า อาจารย์ข้าตายอย่างมีเงื่อนงำ จะจบอย่างนี้ได้ยังไง คดีนี้เราต้องสืบให้ถึงที่สุด สื่อห้าวเสวียนเจ้ายังคิดว่ารองเจ้ากรมเทียนเจ้าฟูเป็นพ่อของเจ้าหรือไงถ่ายทอดคำสั่งข้ารีบนำคดีนี้ไปมอบให้ศาลหลักเมืองจัดการต้องลงตามนี้ เฮ้ย เฮ้ยงี่เง่า มีขี้วัวบังตาไว้หรือไง นี่เบาๆหน่อย อย่าก่อเรื่องอีกเลยเฮ้ยจัดการงานศพของอาจารย์เจ้าเถอะ เจ้าเตือนนางหน่อยเถอะ ขอบคุณมาก เฮ้ย ซิวี ไม่ต้องห่วง ข้าจะจับคนร้ายให้ได้ คนที่สังหารพ่อข้า ข้าจะต้องหามันให้เจอ อ๋อ นี่ เจออยู่ในกระเพาะพ่อข้า มันคือเครื่องหมายแบ่งระดับของเทียนเจ้าฟู เสวียนคุณมีคำสั่งลงมาว่า คดีไฟสังหารคนในเมืองต้าเย่
เจ้าไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยว ให้คนอื่นไปทำแทนเจ้า ทำไมจู่ๆถึงสั่งมาเช่นนี้ คดีไฟคลอกเมื่อ 20 ปีก่อนนั้นน่ะศาลหลักเมืองได้ตั้งแท่นกำจัดกรรม แต่ยังป้องกันไฟนั่นไม่ได้ ก่อนหน้านั้นระดับสวรรค์หลายคนในรุ่นก่อน ก็ไม่ประสบความสำเร็จ เจ้าน่ะเป็นอัจฉริยะในรอบ100 ปีของเรา อย่าไปยุ่งเรื่องนี้เลยนะ หากให้นั่งมองไฟปีศาจนั่นลุกโชนต่อไป แล้วการมีอยู่ของศาลหลักเมืองจะมีความหมายอะไร ใต้เท้า คดีนี้ในเมื่อเกี่ยวข้องกับไฟเมื่อ 20 ปีก่อน เราต้องยิ่งสืบต่อ พอเถอะข้าบอกเจ้าแล้วไง คดีเมื่อ 20 ปีก่อนจนบัดนี้ยังปิดไม่ได้ ครั้งนี้ก็เสียรองเจ้ากรมเทียนเจ้าฟูอีกข้าว่าคงไม่มีใครอยากยุ่งเกี่ยวด้วยอีกแล้วล่ะ ใต้เท้าไม่อยากสืบต่อ คงเพราะยึดติดกับตำแหน่งตัวเองละมั้ง จบได้ซื้อห้าวเสวียน เจ้าแน่ใจว่าเป็นการฆาตกรรมใช่หรือไม่ ข้าแน่ใจ ข้าไม่เชื่อพวกตำนานประหลาดเหนือธรรมชาติหรอก ซื้อห้าวเสวียน ข้าขอสั่งให้เจ้าไปสืบ ถ้าใน3 วันยังเป็นคดีไม่ได้ก็จงไปจากเทียนเจ้าฟู ชายแดนข้าผู้ตรวจการทหารพอดี ใต้เท้า โปรดระงับอารมณ์ก่อน แบบนี้ไม่เท่ากับนรเทศเขาเหรอท่านคงไม่ได้หมายความเช่นนั้นใช่ไหม ย่อมได้ ข้ายินดีรับคำสั่ง หากปิดคดีไม่ได้ใน3 วัน ข้าจะไปชายแดน ซื้อห้าวเสวียน หาก3 วันแล้วจะยังไม่พบความจริง ถึงตอนนั้นอย่าหาว่าข้าไม่นึกถึงความผูกพันกับพ่อ และอาจารย์ของเจ้าล่ะ ขอบคุณใต้เท้า ใต้เท้าพวกเจ้ามีเบาะแสกันหรือยัง ไม่มี ไม่มีแล้วกล้ารับคำสั่งทำไม ความจริงรออยู่ เราไปสืบ เจ้า แย่แล้ว แย่แล้ว ไฟไหม้ห้องยาตัวเราเข้า เร็ว เร็ว เกิดอะไรขึ้น เท่าแก่เนี้ยปรุงยาอยู่ในห้องจู่ๆก็ไฟไหม้ขึ้นมาห้องยังปิดไว้ เราก็ไปไม่ได้นางก็ยังอยู่ด้านใน เล็กไป บังเอิญอีกแล้ว ป้องกันที่เกิดเหตุ คนไม่เกี่ยวออกไปก่อน ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ และไม่มีทางออกอื่น มีกลิ่นแปลกๆนะ ข้าเคยได้กลิ่นนี้ ไม่ใช่กลิ่นยาทั่วไป สื่อเฮาเสวียน กลิ่นนี้แหละ เอากลับไปตรวจ ห้องที่ไม่มีใครเข้าออก ไม่ใช่อุบัติเหตุ ต้องเป็นผีของพวกวอซัง พี่ชาย มีอะไรใหม่กว่านี้ไหม ยันไฟนับจานตำนานว่าแม่ทัพของวอซังอยากรับหญิงสาวชื่ออาจุยเป็นอนุ แต่เมียหลวงหึงจนทำร้ายอาจุย และใส่ร้ายว่านางทำลายจานล้ำค่า อาจุยใช้ความตายมาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ ต่อมาคนมักได้ยินเสียงร้องไห้ กับเสียงนางนับจานตลอดจนเสียงหัวเราะตอนเคลื่องทิ้ง สิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนตำนานของยันอย่างน่าแปลกใจ ดังนั้น น
เป็นผีภูเขาจริงด้วย ข้าเขาบอกนะ อย่ามาพูดเรื่องพูดผีปีศาจเอ้ยช้าก่อน เจ้ามาอีกทำไม มาทำลายหลักฐานหรือไง เมียข้า เมียข้า ข้าไม่ควรได้เจ้าปรุงยาอยู่คนเดียวเลย นี่เท่าแก่ครับ เท่าแก่มักออกไปตรวจคนไข้ เท่าแก่เนี้ยอยู่บ้านปรุงยา แต่เท้ามีอะไรโปรดถามมาได้เลย ข้าจะดีตอบทุกอย่าง ถ้าแกฟัง ภรรยาของท่านมักปรุงยาตอนไหน ปกติถึงยามโหมถึงยามเฉิดนางจะอยู่ในห้องยา ท่านออกตรวจตอนไหน ข้าไปยามซื่อเพิ่งจะกลับมา ก็เห็นว่านางข้าไม่ดีเอง หน้าต่างของห้องปรุงยาปกติก็ปิดไว้เหรอ เพราะเป็นสูตรลับที่บ้านของนางสืบทอดกันมา จึงไม่ให้ใครรู้ แล้วใครเข้าออกห้องได้บ้าง มีเพียงนางคนเดียวแม้แต่ข้าก็ยังห้ามเข้า วันนี้ท่านไปตรวจบ้านไหนเหรอ จวนเจ้า เป็นอะไร เจ้า ไม่ต้องห่วง ข้าแยกแยะได้ ผู้หญิงเจ้ามาแล้ว แม่สามีข้ากำลังพักผ่อน ท่านทั้งสองมีอะไรก็บอกกับข้าได้ หูหยินเจ้า ช่วงนี้หมอฟางผิง มาตรวจท่านหูหยินเท่าเหรอ ใช่แล้ว ถ้าไม่ได้เขา สุขภาพของแม่สามีข้าก็คงแย่ลงกว่านี้แล้ว แล้วหมอฟางมาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ยามซื่อของวันนี้ เป็นเวลาที่เรานัดหมายกันไว้ กลับไปตอนไหน ตอนยามเว้ย เจ้าจำได้อย่างแม่นย คนที่ต้มยาทุกวัน ย่อมไวต่อเรื่องเวลา แต่เท้าทั้งสอง ท่านหมอฟางทำผิดเรื่องอะไรเหรอ เสียงภาคนี้เป็นของบริษัทโมซี่มีเดียปักกิ่งจำกัด ขอสงวนลิขสิทธิ์ ฟ้าลิขิตแล้วทั้งชีซาพั่วจินพันหลาง ในวังชีวิตกำหนดให้เป็นดวงผู้พิฆาต เจ้าเป็นใคร จะเป็นสิทธิ์ของหยีหูชีที่เปิดดวงตาเจิ้งหนานได้ใช่ไหม เจ้ารู้จักอาจารย์ข้า สนิทสนมกันดีเลยละเจ้าหนุ่มรู้ผลลัพธ์ของการเปิดดวงตาเจิ้งหนานซ้ำหรือไม่ เริ่มจากตาบอด ไปจนถึงตาย แล้วเจ้ายังใช้ดวงตาเจิ้งหนานเพื่อปิดคดี ไม่กลัวต้องตายหรือไง เจ้าเป็นใครกันแน่ มาหาข้าทำไม ด้วยพรสวรรค์อย่างเจ้าอยู่ที่ศาลหลังเมืองก็ไร้ค่าหากมาอยู่กับเราจะทำลายขีดจำกัดของตัวเจ้าเอง เจ้าคือจอมขมังเวทเฮ้ย ข้าจะให้ข้อมูล สิ่งที่เจ้าตามหาอยู่ในแท่นบูชาในศาลหลักเมือง รู้เหรอว่าข้าต้องการอะไร แน่นอนความปรารถนาในใจเจ้า เจ้าไม่อยากยอมรับโชคชะตาของตัวเอง ข
เฮ้ย เฮ้ย ข้าช่วยบรรเทาความเจ็บปวดจากดวงตาเจิ้งหนานให้เจ้า ข้าไม่ต้องการวิชามารจากเจ้า พ่อหนม ในสักวันหนึ่ง เจ้าจะต้องการเรา ไม่เจอกันนานเขาไม่ออกมาที เจ้าดูสิ นานๆออกมาทีนะเนี่ยหาได้กินกันไหมร้านนั้นน่ะอร่อยดีนะ ข้ายังไม่เมาอย่ามายุ่งอ่า ร้านนั้นน่ะอร่อยนะ เบื่อแล้ว อร่อยจริงๆนะ บ้างอะไรอย่างเงี้ย ให้เต็มที่ไปเลยเล่นบัลลี แม่ข้าบอกว่าเขาไม่ดวงกินคนนี่ไอ้ไรในเฮาเซนเจ็บมากไหม อยู่ให้ห่างจากข้า ไม่เช่นนั้น เจ้าจะซวยไปด้วย ข้าจะอยู่กับนายเจ้าค่ะ เจ้าบอกจะอยู่กับข้า เจ้าเป็นสาวใช้บ้านข้าไม่ให้เจ้าแต่งงาน ตระกูลเจ้าไถ่ตัวข้าแล้ว ได้ ต่อไปเราไม่เกี่ยวกันอีก ซื้อดอกไม้ไหมเจ้าค่ะ ดอกเดียว แค่ดอกเดียว ขอ ไม่ ร้อง ซื้อ แล้วเจ้าค่ะ บอกแล้วไงว่าไม่ ดอกไม้ ซื้อ เถอะเจ้าค่ะ ไม่เอา แค่ดอกเดียว ก็ไม่ เอ ได้อยาง กได้ ซื้อดอกไม้เถอะเจ้า ไม่ซื้อ ค่ะ หรอก แค่ดอกเดียว ขอร้องแล้ว นี่ เจ้า เจ้ากล้า ค่ะ ขโมยเงิน ซื้ ข้า อ เห ด ร อ อ กไม้หน่อย เขาเอาไป ขร้ง ไม่ใช่ แล้วเจ้ ข้า ไอ้ขอ แค่ด ทา อก น เดียว อย่าหนีนะหยุดก่อน ไอ้เด็กขอทาน อย่าหนีนะ กลับมาเต็มที่เลยเต็มที่ ดื่มเหล้าจะปิดคดีได้เหรอ มีเนื้อส้มด้วยนะ อะไรอ่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงกินน้ำ ผลชนสูตรศพเท่าแก่เนี้ยเฉินถิง ไม่ต่างจากสองคดีก่อนหน้านี้เลย แต่ว่าผงสีเหลืองนั้นข้าตรวจสอบแล้ว เป็นเครื่องเทศที่ใช้เป็นยาชาแถบซีวี่ผงตุนหวง ผงตุนหวง อืม เราเอา3 คดีนี้มารวมกัน แล้ววิเคราะห์หน่อย หาจุดเชื่อมโยงให้เจอ ก็จะปิดคดีได้ ไป อาจารย์วิชาล้ำเลิศคนทั่วไปเข้าใกล้ไม่ได้ เว้นแต่ว่าที่นี่ไม่ใช่จุดเกิดเหตุคดีแรก อ๋อ อาจารย์น่าจะถูกจับตัวก่อน แล้วส่งตัวมาที่นี่ แล้วจัดฉากให้ไฟคลอก งั้นก็กลับไปจุดเดิม คนทั่วไปเข้าใกล้เขาไม่ได้ ต้องเป็นคนคุ้นเคย ดูสิ เขาเป็นใคร ไม่รู้ ไปดูจุดเกิดคดีที่ 3 ก่อน วันที่ปรุงยา มีอะไรน่าสงสัยหรือไม่ ห้องปรุงยาปกติไม่เปิดให้คนภายนอกเข้า ตอนเข้าปรุงยาจะปิดประตูจากด้านใน ห้องก็จะกลายเป็นห้องลับ คนนอกจะเข้ามาได้ยังไง ท่านผิดแล้ว นี่ไม่ใช่ห้องลับ ฆาตกรสามารถ ปีนจากปล่องไฟได้ หรือมีอุปกรณ์พิเศษที่ทำให้เขาปีนในความร้อนได้ ข้าตรวจดูปล่องไฟแล้ว เมื่อจุดไฟ ผนังก็จะเต็มไปด้วยขี้เถ้า คนร้ายย่อมทิ้งรอยมือและรอยเท้าเอาไว้ แต่ในที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยอะไรเลย ดังนั้นเป็นไปได้อย่างเดียว ผีภูเขาเหรอ เห็นชัดว่าคนร้ายออกจากห้องก่อนจุดไฟ ถ้าฟังผิงเป็นคนร้าย เขาออกไปได้ยังไง ไม่สิ เขามีพยานยืนยันให้ด้วยนี่ เป็นพยานที่สมบูรณ์ซะด้วย แต่มีเรื่องแปลกอยู่เรื่องหนึ่งไม่รู้สึกเหรอ อะไร ตอนฟังผิงตอบคำถามเหมือนเตรียมตัวมาแล้ว ถ้ามีอะไรก็ถามข้ามาได้เลยข้ายินดีตอบทุกอย่าง ถ้าเป็นอย่างนั้น แต่ฝังผิงไม่มีวิชายุทธนะ นอกจากยังมีคนอื่นอีก อืม
วันที่เกิดเหตุเจ้ายังเจออะไรอีกอ๋อเจ้านี่ ข้ารู้วิธีของพวกเขาแล้ว จับตัวไว้ ฝีมือไม่เลว สนใจจะไปเทียนเจ้าฝูหน่อยไหมหืม นี่ สื่อห้าวเสวียน ทำไมเจ้า จับตัวคนศาลหลักเมืองมาล่ะ สือเฮาเสวียนครบกันหมด3 วันแล้วสืบคดีไปถึงไหนแล้วเนี่ย ทุกคนจะได้รู้ความจริงแล้ว ตกลงใครคือฆาตกร พวกเขา3 คนเป็นฆาตกรทั้งสิ้น ใต้เท้าซือ ตอนนั้นข้าอยู่ในอ้อมกอดของท่านนะ การตายของหวังเทียนชื่อไม่เกี่ยวกับข้า เสือห้าเสวียน อย่าเที่ยวใส่ร้ายคนอื่น ถ้าไม่มีหลักฐาน จะมารังแกเราไม่ได้หรอกนะ ทุกท่านโปรดใจเย็นก่อน ทุกท่านโปรดใจเย็นก่อนข้าว่าเรื่องนี้ต้องเข้าใจผิดกันแน่เฮาเสวียนรีบอธิบายสิ ไม่เช่นนั้นเจ้าก่อเรื่องใหญ่อีกแน่ ที่จริงไม่มีผีภูเขามาฆ่าใคร ความจริงคือเสวียนคุณเถิงจีฟังผิงพวกเขา3 คนผลัดกันฆ่าคนเถิงจีรู้นิสัยหวังเทียนชื่อ จึงเตรียมผงดับทุกข์เอาไว้ก่อน และให้เขาไปเสพในห้องส่วนตัว จากนั้นมาไล่รำท่ามกลางผู้คนในห้องโถง เพื่อสร้างหลักฐานว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ เทียนเจ้าฝูกับศาลหลักเมือง ต่างค้นหออุ่นเยียนแทบทุกกระเบียดนิ้วแล้ว ก็ไม่เจอผงดับทุกข์ แล้วข้าจะมีผงนั้นได้อย่างไร อย่าเพิ่งใจร้อน ความจริงอยู่ที่นี่ สิ่งนี้คือรายชื่อยาของฟางผิง ข้าพบว่าฟางผิงไปตรวจชาววอซังอยู่บ่อยครั้ง แม้คนจะมาก แต่ในบรรดาสตรีของวอซังมีเพียงเถิงจีคนเดียว ที่หวังเทียนชื่อใช้บริการบ่อยที่สุด ฟางผิงสั่งยาสตรีทั่วไปให้เถิงจี แต่ว่าก็สอดแทรกยาอื่นด้วย และยาเหล่านี้ก็คือส่วนผสมของผงดับทุกข์ เถิงจีนำส่วนผสมเหล่านี้ที่ได้มาผสมเป็นผงดับทุกข์ เมื่อหวังเทียนชื่อได้ผงนี้ก็มักจะเข้าไปเสพในห้องส่วนตัว แต่ครั้งนี้เขาไม่รู้ว่าตัวเองได้เสพตัวยาที่ติดไฟได้เข้าไปก่อนแล้ว รอแค่มีคนจุดไฟด้วยสุราเท่านั้น ตามแผนการเมื่อฟางผิงเข้าห้องมาก็จัดฉากว่ามีผีภูเขามาสังหาร ไถ่เท้าสือ ฆ
ท่านคิดเองเอาเองไหมเนี่ย ไม่มีหลักฐานสักชิ้น หมอยังมีเมตตา แค่เพราะไปตรวจโรคที่หอหยินเยียนบ่อยๆ ก็สงสัยข้าแล้วเหรอ ข้าขอพูดถึงคดีเพลิงไหม้ที่3เฉินถิงภรรยาของฟางผิงตายในห้องปรุงยา เป็นห้องลับที่ปิดตาย แต่ให้ปิดตายแค่ไหน แค่ช่องโหว่นิดเดียวก็ฆ่าคนได้แล้ว จะว่าไหม ระดับสวรรค์เสวียนคุณฟางผิงคำนวณเวลาออกไปตรวจรักษา และนัดให้ฆาตกรเข้าไปในห้องก่อน รอจนเฉินถิงเข้ามาปรุงยา แล้วก็สังหารนาง เมื่อจัดฉากว่ามีผีภูเขาแล้ว ก็ใช้ควันช่วยให้หนีไป และคนผู้นี้คือเสวียนคุณผู้วิชายุทธสูงส่ง เจ้าบอกเองว่าห้องลับ หากข้าเป็นฆาตกร จะหนีไปอย่างไร ได้อยู่แล้ว เมื่อฆาตกรหนีไปทางปล่องไฟแล้ว เท่าฐานใหม่ก็จะกลบร่องรอยก่อนหน้า และห้องยาก็จะกลายเป็นห้องที่ผีภูเขาฆ่าคน ในเมื่อข้าเป็นคนร้ายทำไมข้าต้องช่วยเจ้าชะตาเจิ้งหนานช่วยหาความจริง นี่คือส่วนที่เจ้าฉลาด แต่ที่ข้าเริ่มสงสัยคือทำไมทุกครั้งที่มีคนตาย ต้องมีเจ้าอยู่ด้วย สือเฮาเซียน จะบ่นอะไรมาครึ่งวันแล้ว หลักฐานล่ะ เรียนใต้เท้า ในที่เกิดเหตุมีคนเห็นไฟปีศาจลุกโชนอยู่ แต่พวกเขาต่างใช้ผงดับทุกข์และผงตุนหวงจนเกิดภาพหลอน คนร้ายใช้ผงตุนหวงจุดไฟปีศาจขึ้นมา เมื่อไฟดับ คนรอบข้างจะได้กลิ่นควันดังกล่าวนี้ และคนร้ายก็ใช้เวทมนต์ทำให้พวกเขาเกิดภาพลวงตา นี่เป็นแท่งไม้ไผ่ที่ข้าเจอในที่เกิดเหตุ ไม้ไผ่ชนิดนี้ใช้สำหรับทำเสื้อเกราะ ตอนเด็กข้าเคยไปแคว้นวอซังกับพ่อ เห็นคนทำเสื้อเกราะที่นั่น ใช้วัสดุทำเกราะสร้างควันในรูปแบบต่างๆ ข้าลองทำตามดูก็ทำได้ คนร้ายใช้เคล็ดลับการทำควันมาหลอกผู้คน ให้คนคิดว่าไฟปีศาจนี้เป็นวิญญาณชั่วร้ายมาฆ่าคน ทุกครั้งที่เจ้าปรากฏตัวจะต้องอ้างถึงตำนานของแคว้นวอซัง ที่จริงก็เพื่อโน้มน้าวให้ทุกคนคิดไปว่าเป็นฝีมือของผีภูเขา ดังนั้นเทียนเจ้าฟูก็จะยกเลิกการสืบสวน หากข้ามอบคดีให้ศาลหลักเมือง จะจบคดีอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าผู้เดียว วันที่เต้เท้าสวีตาย แม้ข้าอยู่แถวนั้น แต่ทุกคนบอกได้ว่าข้าไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ แล้วข้าจะจุดเพลิงได้อย่างไร เพราะที่คนร้ายลงมือ ไม่ใช่ถนนเส้นนั้น แต่เป็นห้องเอกสารของเทียนเจ้าฟู หากข้าเดาไม่ผิด คนผู้นั้นคงรู้ว่าอาจารย์เจออะไรจึงกังวล และตามจนถึงเทียนเจ้าฟู เท่าที่ข้ารู้ คนที่รู้รายละเอียดของคดี นอกจากข้าอาจารย์และสุยซืออีก็คือ คนที่เจอในโรงเก็บศพเสวียนคุณ เพราะอาจารย์ข้ารู้จักเสวียนคุณจึงไม่ได้ระวังตัว เจ้าจงใจปรากฏตัวในโรงเตรียมใกล้ๆเพื่อเป็นหลักฐานให้ตัวเอง แต่เจ้าไม่คิดว่า คดีที่3ผิดพลาดไปเล็กน้อย เดิมทีเจ้าสบายใจได้แล้ว แต่กลัวถึงจีถูกฆ่าจับได้ จึงจงใจออกมาขัดขวางข้าก็ไม่เชื่อว่าเป็นเจ้า แต่ที่อาจารย์ข้าตายอยู่ใกล้กับศาลหลักเมือง คนที่เกี่ยวข้องกับทุกเรื่องราว ไม่มีคนอื่นนอกจากเจ้า ทำไมข้าต้องทำเช่นนั้น ข้าเองก็อยากรู้ ดังนั้นเพื่อให้เข้าใจข้าค้นข้อมูลมากมายเกี่ยวกับศาลหลักเมือง หากข้าทายไม่ผิด เหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่พวกเจ้าบอกว่าเป็นเรื่องชั่วร้าย เป็นวิชาต้องห้าม และเจ้าต้องการเปลี่ยนชะตากรรม จึงจงใจให้เกิดการฆาตกรรม พูดตั้งมากมาย หลักฐานล่ะ หลักฐานคือบันทึกที่อาจารย์ทิ้งเอาไว้ ข้าตรวจสอบตัวเจ้า หลังเหตุเพลิงไหม้เมื่อ 20 ปีก่อน ศาลหลักเมืองรับเด็กกำพร้าทายาททูตจากแคว้นวอซังเอาไว้ และจอมขมังเวทก็เป็นลูกหลานชาววอซัง ดังนั้นข้าจึงกล้าคาดเดาว่า เจ้า คือเด็กคนนั้นเป็นทายาททูตแคว้นวอซัง ไร้สาระหรือไม่ เราแค่สืบค้นเอกสารในขั้นถัดไป บันทึกคดีไฟไหม้ยังถูกปิดผนึกไว้ ขอเพียงใต้เท้ามีคำสั่งย่อมเปิดเผยได้ สือห้าเสวียน เจ้าพอได้ ความ แล้ ยุ ว ติธรรมในต้าเย่เทียนเจ้าฟูสืบคดี ไม่มีคำว่าพอ ใต้เท้าได้โปรด เปิดเผยบันทึกด้วย แต่ท้าโปรดเปิดเผยบันทึกคืนความยุติธรรมให้ข้า เรื่องมาถึงตอนนี้ เราปฏิบัติตามกับเทียนเจ้าฝูไม่ได้แล้ว
ปีเทียนซึ่งที่ 12 ที่พักทูตจากวอซังเกิดเพลิงไหม้จนเป็นเท่าฐาน ท่านทูตเสียชีวิต มีเพียงทารกที่ซ่อนอยู่ใต้คาน ได้รับการช่วยเหลือจากคนของศาลหลักเมือง จากนั้นศาลหลักเมืองตั้งแท่นบูชา และทำนายว่าเด็กคนนี้มีชะตาเป็นดวงกินคน เป็นต้นเหตุคดีผีภูเขา จนเพลิงเผาคนในครอบครัวตายนับร้อยศาลหลักเมืองเองก็เสียระดับสวรรค์ไปหลายคน คดีจบลงเท่านี้ และเด็กคนนี้สือเวยเจ้าหน้าที่ของเทียนเจ้าปู่รับเลี้ยงไว้ แล้ว เขาเองเหรอ ข้าไม่เชื่อ ทำไมเป็นเช่นนี้ไม่น่าเชื่อเลย ทำไมเป็นเช่นนี้ไปได้เราดูต่อไป ใต้เท้า คือที่ใต้เท้าหวังตายข้าปรุงยาอยู่ที่บ้าน ปรุงยากับเมีย แต่บัดนี้เมียของข้า ใต้เท้า คืนที่ใต้เท้าสุยเสียชีวิตข้ากับพี่น้องยุ่งกับการต้อนรับแขกที่หอวินเยียน เรื่องนี้ท่านน่าจะรู้ดีกว่าใคร ตอนเกิดเรื่องกับท่านหมอเฉินข้ากำลังหารือเรื่องงาน พวกเขาเป็นพยานได้ เสือเห่าเสวียน ข้าได้ให้โอกาสเจ้าไปแล้ว อย่าหาว่าข้าไม่ปราณี งั้นก็ทำตามคำสั่งเดิมเถอะ ใครที่กล้าขอร้องให้เขา ก็ไปเลี้ยงม้าที่ชายแดนพร้อมกันซะ ใต้เท้าได้โปรด หุบปาก เรื่องนี้อภัยให้ไม่ได้เด็ดขาด ขอทุกท่านจากศาลหลังเมือง ช่วยทำคดีนี้ด้วย เรื่องราวต้องไม่ใช่อย่างที่เราเห็น เราต้องเจอความจริงแน่นอน แต่คนร้ายคือผีภูเขา การจับผีให้เป็นหน้าที่ของศาลหลักเมืองสิ เจ้าอย่าทำอย่างนี้สิ เจ้าต้องมีสติ เจ้าอย่าตามข้าอีกเลย ข้ามีดวงกินคน อยู่กับข้าเจ้าก็จะตายเข้าใจหรือเปล่า สื่อเฮาเสวียน เจ้าไม่เชื่อเรื่องพูดผีไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงเชื่อเรื่องเลวไหลอย่างดวงกินคนด้วยเล่า ข้าก็ไม่อยากเชื่อว่าข้ามีดวงกินคน แต่รอบตัวข้าจากข้าไปทีละคน เพราะอะไร บอกข้าสิ เพราะอะไร ข้าไม่รู้ แต่ถ้าเจ้ามีดวงกินคนจริงๆ ทำไมโซรุนยังไม่ตาย ตัวข้าก็ไม่ตาย เจ้าอยากให้ข้าไปจากเจ้าเหรอ แต่ข้าไม่ไปหรอก เจ้าจะไปเลี้ยงม้าที่ชายแดน ข้าจะไปกับเจ้า ถึงต้องตาย ข้าก็ยินดี เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใคร เจ้าแพ้หลังไม่ได้หรอก นี่เห็นไหม เขานั่นแหละมีดวงกินคน ฮะร้ายแรงอย่างนั้นจริงเหรอ โถพวกเจ้าไม่รู้เหรอ เขาลือกันทั่วเมืองแล้ว เจ้าหมอเนี่ยดวงแรงมาก ตอนเกิดมาเมื่อ20 กว่าปีก่อน คนในบ้าน100 กว่าคนตายหมด เฮ้ย พอเขามองเราอยู่ ไปเดี๋ยวสวย เจ้ามาเพื่อเยาะเย้ยข้าละสิ แค่คำในบันทึกไม่กี่อักษร
ก็ปฏิเสธความรักของใต้เท้าสือได้แล้วเหรอ แล้วกับข้าล่ะ เจ้าเมาแล้ว ข้าไม่ได้เมา เจ้าต่างหากแล้ว เจ้าเต็มใจมีชีวิตเช่นนี้ได้ยังไงกันน่ะมีความสุขเหรอ ทางที่ข้าเลือกเอง มีความสุขไหมข้ารู้ตัวดี ข้าอยากกลับไปเหมือนเมื่อก่อน มีท่านพ่อ มีเจ้า คุณชายเฮาเซวียนข้าออกจากเมืองนี้พร้อมท่านดีกว่า ฮะ ข้าจะออกจากเมืองนี้พร้อมท่านไปมีชีวิตเหมือนเมื่อก่อน รวนเจ้ายอมไปกับข้าแล้วเหรอ คืนพรุ่งนี้หน้าวัดเย่เหล่ารอข้าที่นั่นนะ เฉินคุณ จะทำอะไรนะ นี่คือภาพของผีภูเขาที่เมื่อ 20 ปีก่อน ผู้อาวุโสของศาลเก็บเอาไว้หรือไม่ บังอาจ นี่เป็นของต้องห้าม แม้เจ้าเป็นศิษย์คนสุดท้ายของเจ้าสำนัก ก็จะละเมิดกฎนี้ไม่ได้เด็ดขาด ท่านสิทธิพี่ข้าขอยืมภาพนี้สักหน่อย ขอโทษด้วย ฮะ เสียงภาคนี้เป็นของบริษัทโมซี่มีเดียปักกิ่งจำกัด ขอสงวนลิขสิทธิ์อะไรอ่ะ ข้าเพิ่งพบจุดเชื่อมโยงของคดีเมื่อ 20 ปีก่อนกับคดีปัจจุบัน ข้าไม่อยากรู้ คนที่เห็นเรื่องนี้กับตา คือหูหยินเท่าสกุลเจ้า เฮ้ยข้าบอกว่าไม่อยากสืบแล้ว พยานคือหูหยินเท่าสกุลเจ้า เจ้าไม่คิดว่าคดีนี้น่าจะเริ่มสืบจากนางเหรอ คดีนี้ต้องเกี่ยวข้องกับ เมื่อ 20 ปีก่อนแน่นอน เจ้าขี้ขลาดขนาดเนี้ยจะหลบหน้าถึงเมื่อไหร่กันเล่า วันนี้ข้ามาเก็บข้าวของ คืนนี้ข้าจะไปจากต้าเย่ บางทีเขาไปแก่ตายที่ซีวี่ เจ้าเก็บบันทึกนี้ไว้ ไม่ดูก็ไม่ดู ถึงไม่มีเจ้าข้าก็จะสืบคดีนี้ต่อ เพราะว่าข้าไม่อยากให้พ่อตายไปอย่างนี้ ขอโทษด้วย ช่างมันเถอะ เพราะข้าสงสัยว่าเจ้าเป็นคนร้าย เลยมาห้ามข้าเหรอ ข้าอยากคุยกับเจ้า ตกใจหมดเลย นึกว่าจะมาต่อยส่งท้าย ข้าว่าคราวก่อนเจ้าพูดถูก เพียงแต่ตะกะบางประเด็นไม่ชัดเจน ประหลาดนัก เจ้าเห็นด้วยกับข้าเหรอ แต่สายไปแล้ว ข้าไม่ใช่คนของเทียนเจ้าฝูแล้ว ไม่เกี่ยวข้องกับคดีแล้ว เจ้าจะยอมแพ้เช่นนี้เหรอ พี่ชายทำอะไรของเจ้าอะนี่ จะดื้อรั้นอะไรนักหนา คดีนี้เกี่ยวอะไรกับเจ้าอะดูเจ้าสิสืบคดีจนตาจะบอดแล้ว ถึงตาบอดแล้วยังไง ถึงข้าไม่ใช่ลูกหลานท่านทูต แต่พ่อแม่ข้าก็ตายในกองไฟครั้งนั้น ชะตากรรมของเจ้าต้องอยู่ตัวคนเดียว ชะตากรรมของข้าคือผู้พิฆาต สิ่งที่เจ้าเจอเมื่อตอนเด็กนั้น
ข้าเข้าใจดี ไม่ เจ้าไม่เข้าใจ ไม่ว่าเจ้ายอมรับหรือไม่ ตั้งแต่ที่เราเกิดมาชะตากรรมของเราก็เกี่ยวข้องกันแล้ว บัดนี้เป็นโอกาสเปิดเผยความจริงในคดีเพลิงไหม้เมื่อ 20 ปีก่อน และเป็นโอกาสปลดปล่อยฐานะเราที่หาได้ยากยิ่งนักเจ้ารู้ไหมในวอซังเรียกผีภูเขาว่าอะไร เรียกว่าไฟ5 กรรม คดีเมื่อ 20 ปีที่แล้วตายไป 5 คน ตอนนี้ตายอีก 3 ต้องมีคนตายอีกแน่นอน เจ้าจะทนดูเรื่องแบบนี้ได้เหรอ ขอโทษด้วย ข้าต้องไปจากต้าเย่แล้ว ข้าเคยคิดว่าเจ้าแตกต่างจากคนในเทียนเจ้าฝูแต่ข้ามองผิดไป ลาก่อน วัดเย่เหล่า ซือเฮาเซียน ไม่เจอกันนานแล้วนะ ไม่เจอกันดีแล้ว เจอกันทีก็ซวยไป3 วันเนี่ยเจ้าแต่ตัวข้าอีกคงซวยไป3 ปี ถ้าเจ้ามีดวงกินคนจริงๆ ทำไมโซรวนเอ๋ยยังไม่ตาย ตัวข้าก็ไม่ตาย เจ้าอยากให้ข้าไปจากเจ้าเหรอ แต่ข้าไม่ไปหรอก เจ้าจะไปเลี้ยงม้าที่ชายแดน ข้าก็จะไปกับเจ้า ถึงต้องตาย ข้าก็ยินดี รู้ไหมที่วอซังเรียกผีภูเขาว่าอะไร เรียกว่าไฟ5 กรรม ตอนนี้มีไฟฉงหยวน ไฟดึงลิ้น ไฟนับจานแล้ว ขาดไฟหญิงชราและไฟแขวนขวด ต้องมีคนตายอีกแน่ พยานที่เห็นเหตุการณ์ คือหูหยินเท่าสกุลเจ้า ไฟหญิงชรา หรือว่า เอ้ยซือหวีโถ่เอ้ย ช้าๆหน่อยโถ่เจ้าเป็นสาวเป็นนาง จะสืบคดีอะไรดึกๆ ถ้าหากเกิดเรื่องขึ้น จะทำยังไงอะ ก็ท่านไม่มีคนให้ข้า เจ้าทำข้าลำบากใจ ต้องให้ข้ามาแบกรับเรื่องนี้ ได้ข้าจะเสี่ยงตายไปกับเจ้า แม้ไม่กลัวแล้วหรือไง ไม่กลัวที่ไหนเล่า ถึงข้าเป็นขุนนางฝ่ายบุญ แต่ยังไงซะก็เป็นผู้ชาย ได้ เกิดอะไรขึ้น ก็ยังช่วยเจ้ารับคมดาบได้ ถือว่าใช้ได้ อืม โรงเก็บศพ นี่นางตัวดีไปแล้วเหรอ ใต้เท้าไป อะ ที่นี่แปลกๆ ระวังตัวด้วย โอ้ได้ได้ ฮะ เป็นพวกเจ้าจริงด้วย ทำไมทำแบบนี้ คำถามนี้ ไปถามในนรกเถอะ เจ้ากลับมาทำไม
ออกจากเมืองต้าเย่ไปก็ดีแล้ว เพราะอะไร ข้านึกว่าเจ้ายินดีไปจากเมืองนี้กับข้า ที่แท้ก็หลอกใช้ข้าเพื่อยืนยันตัวเอง ข้าควรเข้าใจความหมายของไฟหญิงชรา มันเหมาะกับเจ้ามาก เจ้าอยากหลุดพ้นจากแม่สามีที่ป่วยหนัก จริงไหม เจ้าไม่รู้อะไรเลย ผีภูเขาคือพวกเขา ไม่ใช่เรา 10 ปีก่อนต้าอินบุกรุกแคว้นวอร์ซันหวังเทียนชื่อไปออกรบด้วย เขาไม่กล้าสังหารศัตรูตรงหน้า ได้แต่ฆ่าชาวบ้านวอร์ซังที่ไม่มีอาวุธ ตัดหัวพวกเขาเพื่อสร้างผลงาน คนในบ้านข้าก็เช่นกัน ผู้ชายถูกฆ่าหมด ผู้หญิงถูกส่งไปเป็นนางรบที่ต้าอินข้าอยู่ที่นั่น และพบหวังเทียนชื่ออีกครั้ง ตั้งแต่นั้นข้าก็สาบานว่าจะแก้แค้นให้ได้ ตอนนั้นข้าจงใจเล่าเรื่องผีวอร์ซังให้เขาฟัง ให้เขารู้ว่า ความผิดที่ทำไว้ สักวันต้องรับผลกรรม ข้าเกิดมายากจน และฝึกงานในร้านยาสกุลเฉินรอคอยว่าสักวันจะตั้งตัวได้ แต่ลูกสาวอาจารย์อัปลักษณ์และโหดร้าย ไม่มีใครอยากแต่งกับนางเคยได้วิชาแพทย์ของอาจารย์ข้าจึงสละตัวเอง แต่นางตัวดีนอกจากจะข่มเหงข้าแล้ว ยังไม่ยอมถ่ายทอดสูตรยาของอาจารย์ให้ข้าอีกสำหรับนางข้ามีค่าน้อยกว่าขวดยาข้าจึงอยากฆ่านางเพื่อสูตรยาและศักดิ์ศรีของตัวข้า หลังจากแต่งเข้าบ้านสกุลเจ้าแล้ว แม่สามีรังเกียจที่ข้าเคยเป็นสาวใช้เอาแต่รังแกข้าต่อมาจึงรู้ว่าที่สกุลเจ้าสู่ขอข้าเพราะสามีข้าร่างกายอ่อนแอจึงอยากเสริมดวงต่อมาเมื่อเราแต่งงานกันแล้ว เขาก็แข็งแรงขึ้น แต่แม่สามียังรังแกข้ามาหาเหตุผลที่ข้ายังไม่ท้องมาบังคับให้ข้าดื่มยาที่ข้าไม่อยากดื่มวันหนึ่งจู่ๆสามีข้าก็ป่วยตายกระทันหันก็พบว่าที่เขาตายเพราะดื่มชาโสมแทนข้าจึงรู้ว่าแม่สามีอยากให้เขาหย่ากับข้าซะแต่เขาปฏิเสธนางจึงคิดฆ่าข้าแต่คนตายคือบุตรชายนางเราสลับกันฆ่าคนจริงแต่เราทำผิดเหรอ ไม่ว่ายังไง ก็ไม่ควรแก้ปัญหาด้วยการฆ่าคน ชีวิตบีบให้เราไร้ทางเลือก แต่ตอนนี้เจ้ายังเลือกได้ หรือว่าไปจากต้าเย่พร้อมกับข้าถ้าเหมือนไม่เคยเกิดอะไรขึ้น หรือว่า ถูกปิดปากไปพร้อมกับพวกเขา ข้าไปจากต้าเย่พร้อมกับเจ้าได้ เพื่อใช้ชีวิตที่เป็นอิสระ เหมือนดังสมัยก่อน แต่ทำไมเจ้าต้องฆ่าคนด้วย ที่จริงถ้าควรตายไปพร้อมกับสามี ที่เจ้านัดจะไปจากต้าเย่พร้อมข้าเป็นการโกหก เพื่อหลอกใช้ข้าเจ้าไม่ได้คิดจะไปพร้อมกับข้าใช่หรือไม่ไม่ ถึงจี ถึงจี ถ้าข้ารู้ว่าผู้หญิงใจอ่อน นั่นหมายถึงความเสี่ยงข้าคงฆ่านางไปแล้ว หากมีชาติหน้าท่านยังเป็นคุณชายเฮาเซนของข้า
รีบพาแม่นางสวีออกไปเถอะ ไฟทั้งห้ายังขาดอีกหนึ่ง ขาดคนร้ายอีกคน เสวียนคุณ เจ้าเองหรอกเหรอ อย่าโทษข้าเหมยเซิ่งบังคับข้าเองใต้เท้าสุยคดีผงดับทุกข์นี้ ท่านพอที่จะลดความจริงจังหน่อยได้ไหม ไหวซูเจ้ากลัวเหรอ เฮ้ย ข้ากลัวอะไร ถ้าข้าขายผงดับทุกข์จะเอารายได้ครึ่งหนึ่งมาติดสินบนท่าน ข้าฉีเซิ่งเป็นใคร เจ้ารู้ดีแก่ใจ อย่าได้มาลองใจข้า สิ่งที่เจ้าพูดเมื่อครู่ข้าจะถือว่าเจ้าพูดเล่นเท่านั้น โอ้ ข้าก็พูดเล่นนะฮะดูท่านสิ น่าเครียดเชียว เดิมทีข้าคิดว่าถึงจีทำคดีที่ 4 เสร็จทุกอย่างก็จบได้ ส่วนคดีที่ 5 นั้น ตอนแรกไม่มีหรอก แต่จะทำไงได้ เพื่อเลียนแบบไฟทั้ง 5 กรรม เพิ่มอีกหนึ่ง หรือขาดอีกหนึ่งก็คงไม่ได้ ถ้าพวกเจ้าเชื่อข้าแต่แรก ไม่ยุ่งเกี่ยวเรื่องนี้ ข้าก็ไม่ต้องเสียเวลาจัดฉากคดีที่ ทุกคนรู้ว่าเจ้ากับสุยซือหวีออกมาทำคดี เราตายกันหมด เจ้าก็ไม่รอดหรอก 5 เช่นนั้นข้าก็คงให้ทายาทแคว้นวอซังอย่างเจ้าเป็นฆาตกรสวินคุณกับสีซิ่วอีทำคดี แล้วโดนเจ้าฆ่า เมื่อข้ามาถึงเจ้าก็บาดเจ็บสาหัส ข้าจึงทำได้เพียง วิสามันฆาตกรรม เป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้ว เจ้าเป็นคนฉลาด น่าจะรู้ว่าไฟชนิดที่ 5 คืออะไร น่าจะเป็นไฟแขวนขวด น่าจะเป็นแมลงเม่าบินเข้ากองไฟ ยิ่งใกล้ความจริงยิ่งใกล้ความตายสิ่งที่ไหม้ในขวด ก็คือผงตุนหวง ไม่เลวไม่เลวคือผงตุนหวง คือผงตุนหวง ดูเผินๆแล้ว ถ้าเจอ3 คนที่สลับกันฆ่า ที่จริงคนที่พวกเขาฆ่า คือคนที่เจ้าอยากฆ่าด้วย หวังเทียนชื่อที่ถึงจีอยากฆ่า คือผู้ที่ซื้อผงดับทุกรายใหญ่ ถ้าเขาไม่ตายอาจารย์ข้าย่อมสืบถึงตัวเขา คนที่ฆ่าเฉินถิง เพราะนางขวางทางวัตถุดิบจนการค้าเจ้าสะดุด แต่คนที่ฆ่าหูหยินเท่า เพื่ออะไรกัน รู้หรือไม่ ผู้ชายของยายแก่คนนี้ เป็นราชเลขาของกรมราชทัณฑ์เหมือนกับพ่อเจ้า เป็นผู้ผ่านคดีเพลิงไหม้เมื่อ 20 ปีก่อน ในนี้ซ่อนความลับสำคัญเอาไว้ ความลับนี้อยู่ในมือคนสกุลเจ้า หรือไม่ก็อยู่ในมือของเจ้า เป้าหมายของข้าไม่ได้แค่ทำการค้าผงดับทุกข์ข้าจะให้โอกาสเจ้ามอบของที่ซื้อไว้ให้เจ้าแก่ข้า ข้าจะให้เจ้าเป็นสูตร ข้าให้เจ้าตอนนี้ ข้าก็ต้องตายนะสิ
ซื้อวีซื้อวี ซื้อวี ลืมเลย ยังมีนักชันสูตรศพเป็นไง ทดลองยามาหลายปี ต้านทานยาได้ดี แต่ก็ไร้ประโยชน์ ไม่นานก็ต้องตาย ซื้อวี สุยซูอีกระดูกแข็งดีนี่ เด็กโง่เจ้าส่งเขาไม่ได้ ทำร้ายเขา ทำไมโง่อย่างนี้ รีบหนีไป เจ้าไล่ข้าไม่ได้ ยังไงเจ้าก็ไล่ข้าไม่ได้ เจ้าโง่ทำไมโง่อย่างนี้ ข้าเสียใจที่สุด ก็คือครั้งแรก ที่เจ้าไล่ข้า ข้าก็ไปจริงๆ ปล่อยข้านะปล่อยข้ายังนิ่งเฉยทำไม รีบวิ่งสิ วิ่ง ตัวเตี้ยแค่เนี้ยคิดจะทำตัวเก๋าอะฮะลุย ครั้งนั้นข้าเสียใจมาก ถ้าตอนที่เจ้าไล่ข้าแล้วข้าไม่ไป คนที่อยู่เคียงข้างเจ้า คงไม่ใช่ซูรุนข้ารอมา10 ปี ในที่สุดเจ้าก็กลับมายังใต้แย่แต่ในใจเจ้า มีเพียงพี่ซูรุนแล้ว อย่าทิ้งข้าไป แม้ข้ารู้หัวใจเจ้ามีคนอื่นแล้ว แต่ว่า การชอบเจ้า เป็นเรื่องของตัวข้า ซื้อวีเจ้าเด็กโง่ทำไมโง่อย่างนี้ ขอเพียงมีข้าอยู่ จะไม่ยอมให้ใครทำร้ายเจ้า คุณชายสือ คิดดีๆ ว่าพ่อเจ้าทิ้งอะไรไว้ให้ ข้าขอดูอาวุธลับหน่อยนะ สวยซืออีระวังให้ดีนะ ของเล่นนี่ข้าเพิ่งเล่นครั้งแรก ยิงถึงไหน ก็แล้วแต่โชคของเจ้า ฮะซื้อวี โอ้ดวงกินคนจริง ๆ ด้วย คนที่เจ้ารักตายอีกแล้ว สวนคุณทำไมเจ้าไม่ตาย ผงตุนหวงที่จุดเฉิงหลิง ข้ากดจุดเฟิงฉือของตัวเองเพื่อคลายพิษออก เจ้าหนูแค่จุดเฟิงฉือไม่พอเจ้าต้องตามจังหวะของข้า เฮ้ย เฮ้ย
ชวิชาต้องห้าม สิ่งที่เจ้าไม่รู้ยังมีอีกมากเฮ้ยใช้กับข้าไม่ได้หรอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซูอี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 ฮะเจ้าเด็กโง่ ตื่นขึ้นมาสิ ไหนว่าถึงไล่เจ้าก็ไม่ไปไง ตื่นสิเด็กโง่ ไม่ต้องห่วง ไปสู่ ที่จริงเขาไม่ตั้งใจจะเอาชีวิตนาง นางไม่ตายหรอก ข้ายังทนไหว แต่ว่าจะลบคำว่าตายได้หรือไม่ เจ้าเคยบอกไม่ใช่เหรอ โดนตัวข้าทีหนึ่งจะซวยไป3 ปี ตอนนี้เจ้ากอดข้าคงซวยไป10 ปี ถึงต้องซวยชั่วชีวิต ข้าก็ยินดี ฆาตกรฟางผิง ถึงจีได้สารภาพความผิดแล้ว ซูรวนกับตัวการใหญ่ไปซูต่างตายตามกันไปแล้ว คดีที่ 4 คนสลับกันฆ่าคนสิ้นสุดเท่านี้ซื้อเฮ่าเซียนผู้ทำคดี ปัญญาเฉียบแหลม จึงอนุญาตให้กลับมายังเทียนเจ้าฟูเพื่อรักษากฎหมายในตำแหน่งรองเจ้ากรม ตามความประสงค์ของพี่หรวนนางอยากฝังร่างร่วมกับสามี คดีไฟกินคนถือว่าจบลงสักที ไม่ ยังไม่จบ ผงสีแดงที่สร้างไฟขึ้นมา ข้าตรวจดูแล้วเป็นของจอมขมังเวท คนอย่างไปซูไม่น่าหามาได้ อีกอย่างเขาเป็นขุนนางฝ่ายบุญจู่ๆกลับเปลี่ยนเป็นโหดร้าย ต้องเพราะฝึกวิชามารมาแน่ๆ เบื้องหลังเขาต้องมีคนอื่นอีก ดูเหมือนไปซูเป็นตัวการใหญ่ แต่ยังมีข้อสงสัยอีกมากมาย เขาเอาแต่ถามถึงของพ่อข้าเมื่อ 20 ปีก่อน มันคืออะไรกันแน่ ไม่ว่าจะเป็นอะไร คดีเพลิงไหม้ท่านทูตเมื่อ 20 ปีก่อน คดีไฟ5 กรรม กับคดีสลับกันฆ่าในวันนี้ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกันแน่ ข้อสงสัยทั้งหลาย สักวันคงได้คำตอบ อืม ข้าจะยังอยู่ใต้เย่ เพื่อสืบต่อ เจ้าไล่ข้าไม่ได้แล้วนะ ไล่ฆ่าไม่ได้ด้วย เอาอืม มีปัญหาไหม อืม ได้ยินว่าดวงกินคนกับดวงผู้พิฆาตต่างปรากฏตัวแล้ว ที่น่าสนใจก็คือ พวกเขาเป็นเพื่อนกันแล้วด้วย ดูท่าค่ำคืนอันเงียบสงบ จะถูกทูตจากกลุ่มดาวทั้งสองทำลายซะแล้ว หลังจากนี้ ละครเปิดฉากแล้ว 我
少负那段是非，城隍庙里盼归内。若笑情深收场，纵然会记也心碎。判断笔下孤行泪，真难眼里是原罪。吊瓶火气不肯退，十分红尘几影成